เหมือนที่คุณสายมันบอกว่ามันฟังเมสซี่นิดนึงไม่เมสซี่ครับอันนี้ตั้งใจจริงๆนะครับลองดูว่า yeah น้องเนเน่กำลังเตรียมตัวหรือให้ผู้ฟังเตรียมตัวที่จะฟังการตอบสนองไม่ธรรมดาครับสวัสดีครับน้องเนเน่รอยัลหรือน้องแพรวมีสิทธิ์ชนะจริงไหมมีหลายคนกำลังตั้งคำถามว่าอย่างนั้นผมขอตอบง่ายๆครับไม่มีครับ น้องเนเน่รอยัลชนะแล้วครับชนะจริงๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเกิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วอย่างที่บอกในคลิปแรกนะครับปลื้มมากภูมิใจมากนะครับวันนี้ผมขอเล่านิดนึงนะครับเพราะอะไรถึงผมคิดว่าหนึ่งก็มีสิทธิ์ชนะ AGT America's Got Talent แน่ๆเลยนะครับว่าจะชนะหรือไม่เราต้องดู ผมสันนิษฐานว่าก็มีแนวโน้มที่จะต้องเข้ารอบสุดท้ายแล้วถ้าเข้ารอบได้ก็มีสิทธิ์ชนะแน่นอนครับแล้วในคลิปนี้ผมจะแบ่งปันบางอย่างที่จะให้ดูว่าเพราะอะไรที่ผมคิดอย่างนั้นมีหลายมิตินะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับแต่เรื่อง AGT นะครับ America's Got Talent อันนั้นเป็นแค่ปัจจัยเล็กๆถ้าดูภาพกว้างภาพของชีวิตของน้องเนเน่ตอนนี้นะครับก็ถือว่าสดใสนะครับแล้วตอนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเวทีนานาชาติของน้องแพรวนะครับเอามาดูกันครับสาเหตุแรกที่คิดว่าน้องแพรวมีสิทธิ์ที่จะชนะ AGT เป็นเพราะฝีมือนั้นเองนะครับดิบๆทุกๆคนเขาอึ้งกับฝีมือในการเล่นกีตาร์นะครับแต่ผมเห็นว่ามันไม่ได้เป็นแค่ความสามารถในการเล่นกีตาร์นะครับกีตาร์ของน้องเนเน่นะครับมันเปรียบเสมือนอวัยวะอีกชิ้นหนึ่งของร่างกายของน้องเนเน่นะครับแล้วเวลาเล่นดนตรีเวลาร้องเพลง มันประสานกันหมดเลยนะครับอาจจะมองไม่เห็นจุดนี้นะครับแต่ผมอยากจะให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมสังเกตในฐานะที่เป็นนักดนตรีนะครับผมเห็นว่าสุดยอดครับลองดูผมต้องขออภัยนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าเรื่องลิขสิทธิ์ของ AGT มันค่อนข้างโหดผมจะต้องปิดภาพแบบนี้นิดหนึ่งครับแต่ลองดูว่าเวลาน้องเนเน่ร้องแบบนี้ก่อนที่จะทำโซโล่ลองฟังดู ได้ยินไหมครับ ถ้าเปิดตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสเปกโทรแกรมนะครับ ก็จะเห็นเสียง เป็นสิ่งที่เราเวลาวิเคราะห์เสียงของภาษาทางด้านภาษาศาสตร์เราสามารถใช้เครื่องมือนี้นะครับ นี่คือเสียง เราเห็นว่า yeah yeah ถ้าฟังเหมือนที่คุณสายมันบอกว่ามันฟังเมสซี่นิดนึงไม่เมสซี่ครับ อันนี้ตั้งใจจริงๆนะครับ ลองดูว่า yeah ถ้ามองพวกโมซาร์ทพวกบาคเขามีเครื่องมือหรือกลยุทธ์หนึ่งทางด้านดนตรีที่เรียกว่า call and response call ก็คือเรียก response ก็คือตอบสนอง yeah น้องเนเน่กำลังเตรียมตัวหรือให้ผู้ฟังเตรียมตัวที่จะฟังการตอบสนอง yeah แล้วลองฟังว่ามีอะไรมาต่อครับ ถ้าให้มันซ้อนกันนะครับลองดู yeah เขากลายเป็นเหมือนเป็นคลื่นเดียวกันนะครับทั้งประสานทั้งเสียงกับกีตาร์มันกลายเป็นเสียงเดียวกัน yeah yeah ลองฟังดูอีกทีครับ yeah yeah เรามาถือกันว่าเสียงของน้องเนเน่นะครับก็เป็นอีกเส้นหนึ่งของกีตาร์นะครับแล้วเขาใช้เป็นแค่อีกส่วนหนึ่งของเครื่องดนตรีที่เล่นอยู่นะครับที่จะทำโซโล่เย้เป็นเขาประสานแบบเก่งมากนะครับถ้าไม่ได้เป็นนักดนตรีอาจจะแค่คิดว่าเขากำลังตะโกนแต่มันไม่ใช่นะครับนี่คือดนตรีแล้วเขากำลังใช้กลยุทธ์ทางด้านดนตรีนะครับซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ทางดนตรีคลาสสิก
ทางดนตรีแจ๊สแล้วตอนนี้เราเห็นเขากำลังใช้ในดนตรีฮาร์ดร็อกด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับก็จุดแรกที่คิดว่าน้องเนเน่มีสิทธิ์ที่จะชนะ AGT คือฝีมือดิบๆนะครับไม่ได้เป็นแค่เอนเตอร์เทนเนอร์นะครับแต่น้องเนเน่เขาเก่งมากครับแล้วเรื่องที่สองครับมาดูหน่อย I'm 15 years old, and tomorrow's my birthday, so I'll be 16. Oh, happy birthday! Yes, Tell us a little bit about yourself. I started playing guitar since I was 7, and my biggest dreams is like I really want to be a superstar on tour. Okay, my biggest dream is to be a superstar on tour แต่วิธีการพูดครับอย่างที่บอกในคลิปแรกนะครับเวลาฟังภาษาอังกฤษของเขามันฟังดูเพราะมากถึงแม้ว่าพอฟังปุ๊บรู้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาแต่ถึงเราเห็น reaction ของหลายคนเขาพูดกันเองว่าโหฟังเสียงเขาเวลาพูดภาษาอังกฤษมันฟังเพราะมาก By the way, before we start, I like her voice the moment that she speaks. I like her voice when she ทีนี้ผมต้องชื่นชมคุณพ่อครับอยู่เมืองไทยครับเรารู้กันดีว่าค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติแพงเกินเหตุง่ายๆนะครับผมกล้าบอกว่าเป็นมาเฟียโรงเรียนนานาชาติครับบางทีเห็นว่าค่าเทอมมันอ้วกแตกอยู่แล้วแล้วยิ่งเหยียดคนที่ถือสัญชาติไทยบางแห่งนะครับบางโรงเรียนมีเพื่อนในห้องเดียวกับลูกสาวของผมนะครับแล้วพอเขาอยากจะย้ายไปอยู่โรงเรียนอินเตอร์อีกแห่งหนึ่งนะครับเขาต้องเสียถึง6 ล้านบาทเป็นค่าบริจาคค่าบำรุงสิ่งแวดล้อมจริงๆเป็นค่าใต้โต๊ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ลูกเรียนโรงเรียนนั้นคิดดูคุณเอกซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องเนเน่หรือน้องแพรวครับเขากล้าที่จะต้องหาค่าเทอมที่จะสามารถส่งลูกไปโรงเรียนอินเตอร์คุณพ่อเขาทราบดีว่าเรื่องภาษาเป็นเรื่องสำคัญครับถึงน้องเนเน่เก่งดนตรีเขาสามารถออกไปร้องเพลงให้ทุกคนรู้สึกดีปลื้มแต่พอถึงเวลามาสัมภาษณ์แบบนี้ภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วต้องมีการตลาดตอนนี้ถ้าเป็นนักดนตรีมันไม่ได้เป็นดนตรีเท่านั้นมันเป็นการตลาดเป็นทุกอย่างเป็นโซเชียลมีเดียเป็นการออกงานนู่นนั่นนี่อาจจะเป็นโฆษณาก็ได้นะครับแล้วถึงแม้ว่าค่าเทอมของโรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยแพงเกินเหตุคุณพ่อยังกล้าที่จะส่งลูกไปเขาคงต้องแบบโหทำงานหนักมากที่จะสามารถส่งไปเรียนขนาดนี้ผมรู้เลยนะครับผมมีลูกสาว2 คนมีลูกสาวอายุ22ลูกชาย21กับลูกสาว6 ขวบนะครับลูกสาว6 ขวบกำลังเรียนโรงเรียนนานาชาติอยู่นะครับแล้วมันไม่ได้เป็นโรงเรียนที่แพงที่สุดแต่ถามว่าแพงไหมแพงครับแต่ยังไงผมคงคิดเหมือนคุณพ่อของน้องเนเน่นะครับว่าจริงๆเรื่องภาษาเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับอยากจะให้ลูกสาวเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษผมก็ต้องตัดใจส่งเพราะว่าไม่อยากจะย้ายอยู่ประเทศอื่นก็ต้องตัดใจน้องแพรวไปโรงเรียนนานาชาติแล้วตอนนี้เห็นภาษาของเขามันฟังเพราะมากครับเราพร้อมที่จะขึ้นเวทีโลกเข้าไปไหนก็ได้ตอนนี้แล้วน้องแพรวถ้ากำลังฟังอยู่นะพยายามเรียนภาษาอื่นก็ยิ่งดีครับเรียนภาษาจีนภาษาสเปนโหมันจะเปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นภาษาฝรั่งเศสอีกถ้าเก่งดนตรีขนาดนั้นแสดงว่าหูดีเฮ้ยห้ามผวนนะแต่ถ้าหูดีขนาดนั้นแสดงว่าจะเก่งภาษาแน่ๆเลยนะครับถ้าสนใจเทคนิคในการเรียนก็มาถามผมได้ครับแล้วเรื่องที่3ที่ผมคิดว่าต้องชนะแน่ๆเลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ชนะ AGT ชนะในฐานะที่เป็นนักดนตรีระดับโลกคือลองดูโซเชียลมีเดียนะครับอันนี้คือตัวเลขที่ผมเห็นตั้งแต่เมื่อเช้านะครับแล้วมันขึ้นไปเรื่อยๆนี่เป็นแค่ TikTok เองครับน้องเนเน่มีวิว114 ล้านวิวแค่ TikTok ไม่รวมวิวอื่นๆของทั้ง YouTube Instagram แล้วทุกแพลตฟอร์ม X ก็มีนะครับมีคนทั่วโลกกำลังดูอยู่ถ้าดูรองของพวกแบบคนที่ประกวด AGT ไม่มีใครเข้าไปใกล้น้องเนเน่นะครับเขาได้วิวมากที่สุดจากบรรดาทุกคนที่เคยเห็น
100 ล้านกว่าวิวในฐานะที่เป็นคุณไซมอนนะครับซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของ AGT นี่คือเรื่องธุรกิจ ถ้าดูเรื่องถึงแม้ว่าเป็นดนตรีหรือผมบอกว่าผมมีลูกสาวอายุ22จะ23ชอบประกวดพวกนางงาม Miss Universe นู่นนั่นนี่นะครับสมัยก่อนผมเคยอยู่ในทีม Miss Universe แล้วก็ไปแบบทั่วโลกกับ Miss Universe มันไม่ได้แบบสมัยนี้แต่ก่อนก็จะมีค่ายที่อยู่แล้วเขาอาจจะมีผู้สนับสนุนที่ให้เงินไปแล้วคนที่ไปประกวดก็จะประกวดเท่านั้น เขาไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ตอนนี้ถ้าเป็นนักดนตรีหรือเป็นนางงามที่จะไปประกวด เขาจะต้องคาดว่าโซเชียลมีเดียดีมาก เขาจะดู Instagram เขาจะดู TikTok เขาจะดูหลายเรื่อง เนื่องจากว่าเขาต้องดูว่าคนนี้เขามี audience เขามีผู้ชมพอที่จะ make sense ทางด้านธุรกิจไหม เอาง่ายๆ เขาจะขายของให้พวกเราได้ไหม อันนี้คือหลักธุรกิจของโลกการแสดงถึงแม้ว่าเป็นดนตรีหรือเป็นการประกวดนางงามตอนนี้ ดูเน่ๆครับ ที่ได้100 ล้านกว่าวิวแค่ TikTok อันนี้คือสิ่งที่โอ้โหน้ำลายคงไหลของนักธุรกิจทั่วโลกนะครับของโปรดิวเซอร์ทำไม่ได้เป็น AGT ผมคิดว่าหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าจะมีทางเลือกอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะมาจากทั่วโลกนะครับ เพราะว่าทุกคนเห็นแก่เงินเขาเห็นศักยภาพที่จะได้รายได้จากคนคนนี้ผมจะบอกว่าคิดดีๆนะครับลองดูประสบการณ์ของลิซ่าลองดูประสบการณ์ของอีกหลายคนต้องเริ่มคัดเลือกดีๆว่าจะไปคู่กับใครจะพันธมิตรกับใคร เพราะว่าจะมีผลกระทบกับอนาคตของน้องเนเน่นะครับกับดนตรีที่อยากเล่นกับสไตล์การแสดงกับบุคลิกที่อยากเป็นนะครับขอให้เป็นธรรมชาติแบบนี้ต่อไปก็คิดดีๆก่อนที่จะเลือกคนที่จะไปคู่กันในอนาคตต่อไปแล้วสุดท้ายหวังว่ารัฐบาลไทยจะได้เห็นความสามารถของเยาวชนหรือของทุกคนในประเทศไทยจริงๆเรามีคนเก่งมาก ทุกๆด้านนะครับก็หวังว่าในอนาคตต่อไปจะเห็นว่าการลงทุนกับเรื่องดนตรีเรื่องการแสดงเรื่องการเต้นเรื่องทุกอย่างนะครับก็มีผลกระทบที่ดีนะครับถ้าลงทุนอย่างจริงจังก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ติดตามนะครับเห็นหลายคนทำมาแต่มีบางคนที่ชมแต่ยังไม่ได้กดช่วยสนับสนุนกดไลค์ติดตามจะได้ช่วยผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปผมหวังว่าผมจะได้เป็นกระบอกเสียงระหว่างประเทศไทยกับโลกนอกนะครับถึงแม้ว่าทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็แม้แต่นะครับผมภูมิใจที่ได้เรียกประเทศไทยเป็นบ้านผมตอนนี้ครับแล้วผมมั่นใจว่ามีอนาคตสดใสครับผมเจนนะครับไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ